ะซวยไปไหนสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไปฟาร์มนะคะวันนี้เรามาในลุคที่สุดไซส์สไลเดอร์สุดๆเลยอย่าไปฟ้องหมอนะคะพอดีว่าหลุดจากสีธัญญามาค่ะวันนี้นะคะเห็นทั้งหน้าทั้งผมของฟาร์มจัดเต็มจนล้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 นขนาดนี้นะคะแต่ว่าปากเนี่ยยังซีดอยู่นะคะก็ทำเดิมๆนะคะว่าวันนี้จะมารีวิวลิปสติกค่ะโดยลิปสติกที่จะนำมารีวิวนี้นะคะก็เป็นของใหม่ในเซเว่นนะคะไปรู้จักกับเขากันเลยค่ะแบรนด์ที่นำมารีวิวในวันนี้นะคะก็คือ YouStar Choo Choo Kiss Color Lipstick นะคะโดยฟาร์มก็ซื้อมาทั้งหมด2สีที่มีขายในเซเว่นเลยนะอันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาแท่งละ149บาทนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านคำเคลมกันก่อนค่ะ YouStar Choo Choo Kiss Color Lipstick Item Hit In Trend สุดๆคุณสมบัติแบบ 3-in-1 นะคะเป็นทั้งลิปสติกลิปบาล์มลิปทินไว้ในแท่งเดียวมอบลุคแมตต์ละมุนเบาสบายปากสัมผัสนุ่มดุจกำมะหยี่เนียนเรียบไม่ตกร่องสีสวยติดทนเพิ่มความมั่นใจไร้ขีดจำกัดเติมความชุ่มชื่นให้กับเรียวปากด้วยคุณค่าน้ำมันสกัดจากอาร์เก้นและเมล็ดองุ่นนะคะก็วิธีใช้ก็ใช้ทาบริเวณริมฝีปากนะคะก็สีที่อยู่ในเซเว่นนะคะก็จะมี2สีด้วยกันคือเบอร์01นะคะจะเป็น Coral Pink ค่ะเบอร์02นะคะจะเป็นเบอร์ Gatsby Red ค่ะเดี๋ยวฟาร์มจะมาลองให้ดูทีละตัวเลยนะเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะบรรจุภัณฑ์ของเขานะค่อนข้างสวยเลยนะคะเป็นสีชมพูมุกๆตัดขอบทองนะคะความรู้สึกว่าสีเขาแบบน่ารักกำลังดีแล้วก็ไม่ดูกิ๊กก๊อกนะเปิดมาด้านในนะคะเราก็เลื่อนดูปุ๊บก็สีก็เป็นดังนี้นะคะเดี๋ยวฟาร์มจะสวอตช์ที่หลังมือให้ดูก่อนนะสีนี้จะเป็นเบอร์02นะคะ Gatsby Red ค่ะแบบนี้นะคะไหนลองมาทาปากสิก็จะลองทาแบบเกาหลีเกาหลีก่อนนะคะสีนี้นี่จะออกแบบส้มอิฐนะคะเป็นสีที่สวยอ่ะชอบถ้าบอกจะเชื่อไหมคะว่าสีเนี้ยเป็นสีที่แบบตามหามานานมากแล้วอ่ะแต่แบบว่าไม่สามารถมีลิปสติกแบรนด์ไหนที่ตอบโจทย์ฟอร์มได้เฮ้ยแล้วเขายังถูกอีกอ่ะนี่นะคะถ้าทาแบบลุคเกาหลีเกาหลีนะด้านในแบบเข้มด้านนอกก็แบบค่อยๆจางๆเบิ่นๆออกนะคะนี่ก็จะได้ลุคแบบนี้นะคะสีสวยมากเลยทีเดียวเฮ้ยสีนี้เชียร์ต้องซื้อนะคะทุกคนปล่อยยาอีกแล้วต่อไปก็จะลองทาแบบลุคเพจๆนะคะทาให้เต็มขอบปากเลยนะคะคือเนื้อสีเขาเนียนนุ่มแล้วก็เขียนง่ายนะคะโอ้ยทุกคนรักสีนี้อ่ะชอบมากสงบสติอารมณ์นิดนึงไม่ทันเล่ เพจมากค่ะทุกคนชอบสวยสีนี้ต้องมีจริงๆเป็นสีที่แบบ must have ปะค่ะทุกคนคือถ้าทาแบบอ่อนมากๆเนี่ยก็จะได้ลุคธรรมชาติทาอ่อนด้านขอบนอกแล้วก็ด้านในเป็นสีเข้มนะคะก็จะได้ลุคเกาหลีนะแบบนางแบบตามนิตยสารเลยอะแต่ถ้าทาสีแดงทั้งปากดูสิคะดูแกรนด์มากเฮ้ยว่าหลังเรามาทำลุค Gatsby กันบ้างไหมฟังว่าสีนี้แบบเลิศมากเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปลองสีถัดไปกันค่ะอะไรคือถัดไปเริ่มจาก02แล้วไป01มันใช่ไหมใบฟาร์มไม่ใช่อ่ะเบลอต่อไปนะคะเราจะย้อนเวลากลับมาที่เบอร์01นะคะจากความผิดพลาดที่เราลองเบอร์02ก่อน เบอร์01นะคะมีชื่อว่า Coral Pink นะคะเดี๋ยวจะสวอตช์ให้ดูนะคะก็จะเป็นลุคสีชมพูที่ค่อนข้างหวานแหววเลยนะคะทีนี้เราจะมาลองทากันนะโอ้ยจะสวยไปไหนสีนี้ก็ต้องมีเขาเป็นสีที่แบบชมพูแต่ไม่ใช่ชมพูจ๋าชมพูแบบภูธรอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นชมพูที่มีความละมุนและมีความอ่อนหวานอมส้มเพียงเล็กน้อยมีความอมแดงหน่อยๆแต่หลักๆแล้วคือเขาเป็นสีชมพูอะค่ะคือแบบโคโลพิงอ่ะเฮ้ยมันดูดีจริงๆอ่ะทาอ่อนๆก็จะได้ลุคเด็กๆธรรมชาติแต่ถ้าทาเต็มปากก็ยังดูธรรมชาติอยู่ดีแล้วแบบดูเป็นสาวหวานมากๆอ่ะยังให้ลุคที่แบบธรรมชาติอยู่ดีอ่ะสวยสวยทุกคนสีนี้ทาแล้วแบบหน้าดูเด็กดูฉ่ำดูสดใสนะคะ
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความทนโดยที่ฟาร์มจะทำการเม้มปากด้วยทิชชู่นะคะไปเรื่อยๆนะคะเอาสัก10ทีแล้วกันดูว่าเขาจะเหลืออยู่สักแค่ไหนนะนี่จะกินลิปสติกเหรออ่ะ1 2 3 4 5 6คือแบบเม้มปากยังหนักหน่วงมาก7แล้วนะคะ8คือตอนนี้เม้มจนแบบว่าฟันไปกดทับริมฝีปากแล้วอะหาเรื่องเจ็บตัว9นะคะ10ค่ะทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายลองถูพอถูแรงๆแบบนี้นะคะเขาก็ยังอยู่ค่ะทุกคนนี่นะคะนี่คือหลักฐานรอยจูบเรียกว่ารอยคาบเถอะค่ะก็ได้ทำการคาบทิชชู่ไป10ทีนะคะริมฝีปากก็ยังอยู่แบบนี้นะก็คือเขาก็จะหลุดไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าก็ยังมีสีติดปากอยู่นะค่อนข้างทนมากๆเลยทีเดียวนะสรุปนะคะลิปของ YouStar ชูชูคิสตัวนี้เนี่ยความรู้สึกว่าความชอบเขามากเลยนะเขาเป็นลิปเนื้อนุ่มมีความกำมะหยี่มากอะทาปากไปเรารู้สึกว่ามันนุ่มเวลาสัมผัสกับริมฝีปากนะคะเม็ดสีคือแน่นมากทานิดเดียวรู้เรื่องแล้วก็สีชัดสวยมากติดทนดีมากๆส่วนในเรื่องของความตกร่องอะความรู้สึกว่าลิปของเขาเนี่ยยังค่อนข้างมีความแมตต์แล้วก็แอบแห้งนะใครที่มักจะริมฝีปากแห้งนะฟาร์มแนะนำว่าพอเราเริ่มแต่งหน้าเนี่ยให้ใช้ลิปบาล์มทาปากเพื่อนำร่องไปก่อนนะคะให้เขามีความชุ่มชื้นก่อนพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยซับลิปบาล์มออกจากนั้นก็ทาลิปสติกลงไปนะคะวิธีการนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการปากแห้งแล้วก็เวลาทาลิปแล้วตกร่องได้นะคะข้อสีของเจ้าตัวนี้สำหรับฟาร์มก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังแอบมีความแห้งแล้วก็ความตกร่องนิดนึงอ่ะแต่ว่าก็ได้บอกวิธีการแก้ไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากที่ได้ลอง2สีนี้ของ YouStar Chu Chu Kiss Lipstick แล้วเนี่ยนะคะก็ชอบปลื้มแล้วก็รักมากใครชอบใส่ๆแบลๆนะคะซื้อเบอร์01ค่ะส่วนใครชอบสไตล์ชิคๆไปจนถึงเปรี้ยวปรี๊ดนะคะก็เบอร์02นะคะและถ้าใครไม่กังวลเรื่องงบเอามาเลย2แท่งค่ะมันรสมากอยากบอกต่อจ้าสำหรับวันนี้นะคะ Channel ของใบฟาร์มแล้วก็ YouStar Chu Chu Kiss Color Lipstick ทั้ง2แท่งนี้นะคะก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ